iPad mini 6 มาถึงมืออุ้มแล้วในที่สุดนะคะก็ได้มาแล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้อุ้มตื่นเต้นมึนงงสับสนวุ่นวายและก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าแจกแน่นอนเดี๋ยวกติกาเนี่ยตอนท้ายนะคะว่าอุ้มแจกยังไงแต่ตอนนี้ไปดูการแกะกล่องกันก่อนละกันเริ่มกันเลยนะคะคนถามว่าตัวนี้สีอะไรพี่ให้ดูตัวนี้นะคะเป็นรุ่น64 กิก Wi-Fi นะคะเป็นสี Purple สีม่วงนั่นเองเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในละกันนะคะความงงอย่างหนึ่งทุกคน iPhone บอกว่าเฮ้ยเอาพลาสติกออกแล้วรักโลกแต่ว่า iPad ไม่ออกทั้งที่พลาสติกออกจะใหญ่กว่าเนาะไม่เป็นไรนะคะเวลาเราจะดูสีว่ากล่องนี้สีอะไรให้ดูที่ตัวหนังสือนะคะมันจะมีสีนั้นอยู่นะเช่นอันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะก็จะมีตัวหนังสือสีม่วงอยู่เปิดเลยแล้วกันนะอยากรู้มากว่าจะรู้สึกยังไงมา1 2 3ว้าวเดี๋ยวรอก่อนอันนี้ขอเล็กมากเบามากเลยขอโทษใครเร่งเสียงดังอยู่ขออภัยนะคะมาดูอุปกรณ์ในกล่อง iPad นะคะยังมาพร้อมกับอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวสายชาร์จด้วยนะคะอะแดปเตอร์นี่มีมาให้ครบถ้วนเนาะแล้วก็เป็นหัวชาร์จนะคะ USB Type C to Type C ในที่สุดนะคะ iPad mini ก็จากเดิมเนี่ยที่ใช้เป็น Type เป็น Lightning ตอนนี้ก็จะมาเป็น Type C แล้วนะคะในนี้มีอะไรบ้างปึ๊บในนี้นะคะก็มีคู่มือการใช้งานสั้นๆเนาะแล้วก็มี Apple มาให้2ลูกนะคะไม่มีอะไรมีแค่นี้เลยรุ่นนี้เป็นรุ่นWi-Fi นะคะไม่ได้ซื้อตัวเซลลูล่ามานะราคาแอบแรงนะจริงๆแล้วราคาแอบแรงนะถ้าเทียบกับ iPad ตัวก่อนนะคะถ้าเทียบกับ iPad mini ตัวก่อนเอาแล้วนะอาจอยู่ใช่ไหมโอเคเอาแล้วนะ1 2 3ไปดูกันโว้ม่วงไหมม่วงอยู่นะถึงจะดูม่วงเทาๆนะคะแต่ก็ม่วงอยู่นะอันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหลังก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเปิดแล้วนะนี่นะคะเป็นไซส์ที่เรียกว่าเหมาะมือมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวอุ้มเทียบกับตัว iPad mini 5 ให้ดูนิดนึงนะคะว่าไซส์มันเป็นยังไงบ้างตัวมันเล็กลงเห็นไหมทุกคนตัวมันเล็กลงนะคะแล้วก็ไม่มีปุ่มโฮมหน้าจอใหญ่ขึ้นนะจาก 7.9 มาเป็น 8.3 เดี๋ยวอุ้มขอไปเซตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันมาเริ่มกันเลยละกันนะคะเมื่อกี้เนี่ยอุ้มไปลองเล่นเนาะลงแอปแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นนิดๆหน่อยๆให้ได้ฟีลลิ่งนะคะตอนนี้มาเล่าได้แล้วว่าเป็นยังไงค่ะ iPad mini 6 นะคะถามว่าความรู้สึกแรกของอุ้มเป็นยังไงก็รู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่กำลังถนัดมือในการเล่นเกมมากๆนะคะแล้วก็ถือเนี่ยเบาๆเลยน้ำหนักของมันนะคะอยู่แค่297 กรัมนะถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ย iPad mini 5 นะคะจะอยู่ที่ประมาณ307 กรัมแต่พอเวลาเรามาถือนะคะจะรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเบากว่าแล้วก็กระชับมือกว่าเยอะเลยอันนี้คือความจริงนะคะด้านหน้าก่อนนะหน้าจอตัวนี้ค่ะเป็นหน้าจอ Liquid Retina ขนาด 8.3 นิ้วสังเกตดูว่าหน้าจอจะมีความคล้ายกับ iPad Air 4 มากๆนะก็เหมือนเอา iPad Air 4 มาย่อส่วนนะคะหลายคนถามว่าเฮ้ยขอบมันหนากว่าหรือเปล่าคำตอบก็คือขอบเนี่ยใกล้เคียงกับ iPad Air 4 เลยแค่นะตัวนี้มันตัวเล็กกว่าแล้วก็เลยรู้สึกว่าขอบมันหนากว่าเท่านั้นเองนะคะไม่มีปุ่มโฮมนะไม่มีติ่งนะคะอย่างที่เห็นกันอยู่นี่ความสว่างหน้าจอถือว่าโอเคมาดูสีกันดีกว่าโดน Apple แกล้งอยู่แล้วทุกคนคืออย่างนี้ถ้ามันอยู่แบบไม่ได้เห็นไม่โดนแสงเยอะนะคะมันก็จะออกม่วงๆนี่อุ้มสั่งสีม่วงมานะแต่ว่าถ้าคุณนะคะส่องกับแสงเยอะๆมันจะกลายเป็นสีเทาทันทีแต่ว่าเวลาสั่งมาให้เราคิดไว้เลยไม่ว่าคุณจะสั่งม่วงสั่งชมพูนะคิดไว้เลยว่ามันสีเทาค่ะแล้วเวลาแกะออกมามันมีสีคุณจะได้แบบอุ้ยดีกว่านะโอเคทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกับพี่น้องกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างiPad mini 5 เนี่ยมันจะมากับหน้าจอนะคะขนาด7.9 นิ้วนะเป็นหน้าจอ 7.9 นิ้วนะคะส่วนตัวiPad mini 6 นะคะหน้าจอจะอยู่ที่ 8.3 นิ้วก็คือตัวเล็กกว่าสังเกตดูได้เลยตัวเล็กกว่านะคะน้ำหนักเบากว่า
แล้วก็ให้หน้าจอมาใหญ่กว่าเพราะว่ามันทะลุปุ่มโฮมออกไปแบบนี้นะคะไม่มีปุ่มโฮมแล้วก็เลยเป็นขนาดที่กำลังสบายกว่าแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราถือแบบนี้นะคะแปลกมากเลยคือในสเปคเนี่ย iPad mini 6เนี่ยเบากว่าตัว5เนี่ยอยู่ประมาณแค่10กว่ากรัมเท่านั้นเองแต่เวลาพอมาจับถือจริงๆนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าฝั่ง mini 6เนี่ยเบากว่าค่อนข้างเยอะเลยความหนาของตัวเครื่องนะคะหนากว่าตัวเดิมอยู่น้อยหนึ่งนะคะหนากว่านิดหนึ่งให้ดูด้านหลังนะคะปึ๊บประมาณนี้อันนี้คือกับ mini 5เดี๋ยวไปดูกันต่อตอนที่ iPad Air 4นะคะมาวางคู่กันเหมือนแม่กับลูกเลยเหมือนเอาไฟฉายย่อส่วนฟึ๊บออกมากลายมาเป็น mini 6นะคะดูแบบนี้อาจจะดูไม่ออกว่าขอบมันต่างกันไหมเดี๋ยวอุ้มขอเปิดนะคะชอฟรีไว้แป๊บหนึ่งดูขอบนะคะสังเกตดูว่าใกล้เคียงกันมากนะความหนาของขอบนะคะฝั่ง iPad Air 4เนี่ยจริงๆเนี่ยขอบหนากว่านิดนึงด้วยนะนิดนึงด้วยนะคะสำหรับด้านข้างๆทีนี้ความแตกต่างกันก็จะมีในเรื่องของหน้าจอนะคะจอของ iPad Air 4เนี่ยจะขนาดอยู่ที่ 10.9 นิ้วตัว mini 6นะคะจะอยู่ที่ 8.3 นิ้วใช้เทคโนโลยีเหมือนกันนะคะทุกอย่างเลยน้ำหนักตัวเครื่องต่างกันค่อนข้างเยอะมากนะก็คืออยู่ที่เจ้า iPad mini 6นะคะจะอยู่ที่297กรัมส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ iPad Air 4เนี่ยจะอยู่ที่460กรัมเลยน้ำหนักแตกต่างกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของชิปเซตอีกเนาะที่มีความแตกต่างก็คือใส่ A15 Bionic มาให้ที่ตัวนี้แล้วก็กล้องหน้านะคะของตัว iPad mini 6เนี่ยจะเป็นแบบ Ultra Wide นะก็คือกว้างกว่าเยอะมากๆนะคะจะใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัว iPad Pro 2021นะอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างคร่าวๆค่ะเดี๋ยวอุ้มเอาให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งประมาณนี้นะสายต่างกันเยอะมากเลยราคาต่างกันเนี่ยเริ่มต้นนะคะ 2,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแนวไหนไม่รู้ว่าพกพานะคะแล้วก็ตัว 10.9 นิ้วเนี่ยก็แทน iPad Pro นะคะ11 นิ้วได้นะในเรื่องของไซส์นะคะประมาณนี้นะสำหรับตัว iPad Air 4มาต่อกับพี่ใหญ่นะคะ 12.9 นิ้ว 8.3 นิ้วต้องบอกงี้ถ้าคุณใช้นะคะตัว 12.9 นิ้ว iPad Pro M1 2021 มาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าจอของตัวมินิเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักนะคะด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมเทคโนโลยีมินิ LED ด้วยรวมทั้งนะคะมีเทคโนโลยีโปรโมชั่น 120 Hz เนาะอันนี้ดูเอาอารมณ์เฉยๆนะว่าจอมันจะแตกต่างกันขนาดไหนค่ะอันนี้ก็คือเป็นขนาดที่มีความแตกต่างน้ำหนักก็ต่างกันครึ่งๆนะ600กว่าอันนี้ก็ประมาณ297นะคะเรื่องอื่นๆก็จริงๆ2ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเอามาเทียบกันเหมาะกับการมีตัวใหญ่เอาไว้ใช้งานจริงจังนะคะแล้วหรือว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยเอาไว้เล่นเกมเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยถ้าไม่ตั้งเล่นนะถือเล่นนี่โอ้โหหลังหักเลยนะตอนที่เซตสุดท้ายนะคะเป็นเซตมือถือนั่นเองค่ะตัวกลาง iPad mini 6เนาะ 8.3 นิ้วข้างซ้าย iPhone 13 Pro Max นะคะหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วด้านขวามือนะคะ Galaxy Z Fold 3 ขนาดหน้าจอด้านในเนี่ย 7.6 นิ้วค่ะความแตกต่างกันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะถ้าเทียบกันแล้วนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่ากันขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นักนะคะแต่ก็พอมาเทียบกับสายมือถือแล้วเนี่ยขอบด้านข้างนะคะมันก็หนากว่าเยอะจริงๆเมื่อกี้คุยเรื่องไซส์ไปเยอะแล้วนะคะมาดูขนาดในมือของจริงดีกว่าปกติเราจะถือมือเดียวประมาณนี้เนาะก็ถือได้ถนัดมือดีนะคะสบายๆเลยจะถือจดบันทึกนะเหมาะกับการเอาไปเรียนเลคเชอร์มากๆนะคะหรือถ้าใครถามว่าอุ้มสามารถถือแบบนี้ได้ไหมนะสำหรับมือผู้หญิงก็ถือได้นะแต่ถามว่าเกรงไหมก็มีความเกรงอยู่นะคะค่อนข้างกว้างใช้ได้เลยปกติเราก็จะถือแบบนี้เนาะแล้วก็ใช้ปากกาในการจดค่ะปากกาตัวนี้คือ Apple Pencil 2นะคะเราจะชาร์จที่ด้านข้างแบบนี้นะชาร์จมันก็จะขึ้นแบบนี้เป็นสาเหตุค่ะเห็นไหมตัวปากกาเนี่ยยาวมากนะคะถ้าเทียบกับตัวเครื่องก็เลยเป็นเหตุผลค่ะที่มีการดันเอานะปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะคะมาไว้ที่ด้านบนฝั่งซ้ายและที่ด้านขวานะคะก็จะเป็น Touch ID นั่นเองเป็นปุ่ม power แล้วก็เป็น Touch ID ด้วยหลายคนที่ใช้ iPhone อยากได้สิ่งนี้เนาะไม่ได้ค่ะมาอยู่ใน iPad mini 6 นั่นเองทีนี้ปากกา Apple Pencil นะคะใช้เป็นยังไงบ้างสำหรับอุ้มเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีปกติเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเอามาเขียนเนาะคุณจะเอามาระบายสีนะคะชอบมากเลยApple Pencil เป็นอย่างเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้งานวาดรูปนะต้องยกให้เขาจริงๆนะคะประมาณอย่างนี้เนาะถ้าจะเอามาเขียนจดบันทึกบันทึกสบายๆเลยแล้วอุ้มชอบจังหวะการเขียนแล้วอุ้มชอบมูดนะคะแอนด์ฟีลในการเขียนมากๆนะคะเป็นปากกาที่เขียนดีจริงๆนะของ Apple Pencil แบบนี้ค่ะเขียนได้สบายๆเอามาจดโน้ตได้ดีเลยนะเจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชิปA15 Bionic นะตัวใหม่ล่าสุดตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone 13 Series ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เลยทำให้นะการประมวลผลต่างๆเนี่ยโคตรไวเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นนะคะ Genshin Impact ให้ดูนิดนึงค่ะการตั้งค่าตอนนี้อุ้มก็ดันสุดไว้เลยนะเปิดให้ดูกราฟิกนะคะ
อันนี้เนี่ย overclock เนาะแล้วก็ปรับ FPS เป็น60ด้วยค่ะเมื่อกี้ลองเล่นแล้วค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะคะอ่ะทำไปดูดิสุดนะโอ้โหอย่างปลื้มนะคะเวลาเดินเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูเอาลงมาก่อนพี่อย่างนี้แล้วดูมันจับถนัดมือมากมันบอกการเล่นเกมมากแล้วน้ำหนักดีมากคือถ้าใครซื้อไปเล่นเกมนะแนะนำเลยใครที่ใช้ iPad เล่นเกมอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าถือไม่สะดวกหรือว่าน้ำหนักมันเยอะเกินไปเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆมาดูปัญหากันดีกว่าค่ะลื่นไหลจริงๆปัญหาที่ผมบอกไปในเพจนะก็คือว่าเห็นไหมว่าอัตราส่วนมันจะแปลกๆนิดนึงค่ะเพราะว่าหน้าจอจริงๆของเขาเนี่ยมันจะถึงตรงนี้นะคะสองข้างตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับนะคะหน้าจอขนาด iPad mini 6 เนาะทำให้แอปต่างๆเนี่ยยังถูกย่ออยู่แบบนี้อยู่เกือบทุกแอปเลยยกเว้นนะคะพวกแอปโซเชียลมีเดียเนี่ยเต็มนะคะSafari อะไรที่เป็นแอปของ Apple เองเนี่ยเต็มนะคะหน้าจอหลักของเขาเนี่ยเต็มเนาะพอมันเป็นสายเกมนะคะก็สังเกตดูว่ามันจะเสียพื้นที่ด้านซ้ายกับด้านขวาไปณตอนนี้นะคะอันนี้ROX เนาะตามที่รีเควสกันก็ตีงามมากเลยแล้วคนที่ใช้ iPad นะคะก็เหมือนจะโกงหน่อยๆเนาะเวลาเรากดไปที่ setting ค่ะมาที่ตั้งค่าสนามลบเนาะสังเกตดูว่าปกติเขาเนี่ยจะอยู่ที่ระยะไกลก็คือมุมมองประมาณนี้เนาะเวลาเราเล่นนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้สามารถจะเลือกไปที่ไกลมากได้เหมือนกับตัวiPad อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Air เป็น Pro เองก็ตามสามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ FPS ตัวนี้ก็สบายๆนะอยู่ที่60นิ่งๆเลยค่ะเล่นมันมากแล้วก็น้ำหนักดีมากนะคะเสียดายเหมือนที่คนบอกแหละว่าขอบมันดูใหญ่ไปหน่อยโดยเฉพาะบนกับล่างเนาะพอเสียพื้นที่นะคะหน้าจอไปมันก็เลยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเปิด Netflix ให้ดูกันนิดนึงละกันจะได้ครบ Netflix นะคะตอนนี้เนี่ยมันจะขยายได้สุดแบบนี้นะคะก็คือสูญเสียพื้นที่ด้านล่างด้านบนไปเช่นเดียวกันนะประมาณอย่างนี้นะคะขยายได้แบบนี้ยังไม่สุดยังไม่สุดนะปึ๊บอันนี้ YouTube นะคะเห็นไหมบอกได้เลยขยายมาไม่ได้นะคะอันนี้สุดแค่นี้นะถ้าเราย่อมือมันก็จะลงมาแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่เราใช้งานทั่วๆไปเนาะส่วนในเรื่องอื่นนะคะที่ iPad OS 15 เนี่ยสามารถทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิด2แอปนะคะเช่นสมมติอุ้มลาก Facebook เนาะมาใส่ไว้ใน YouTube แบบนี้แล้วก็กดเข้าไปนะคะแล้วคุณก็สามารถจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้ได้นะคะเพื่อใช้งาน2แอปเนี่ยไปพร้อมๆกันทีนี้ค่ะกล้องหน้าเองค่ะเหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยกว้างมากๆดูนะอันนี้คือเป็นเลนส์ปกติ iPad Air 4 จะอยู่ที่ระยะนี้นะคะพอเราเปิดเป็น Ultra Wide ปุ๊บเห็นไหมกว้างขึ้นขนาดนี้เอาทีนะฮึบกว้างมากกว้างจริงๆแล้วก็ทำให้เรานะคะเวลาเราคุยเนี่ยดูดิเห็นไหมแอบเห็นอุ้มใช่ไหมกว้างจริงๆนะคะมันก็เลยมีผลเนี่ยต่อการ FaceTime เองด้วยแล้วก็การซูมด้วยนะคะก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับการเอาไปเรียนมากกว่ามาถึงตรงนี้นะคะขอประกาศกติกากิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ไออุ้มรีวิวค่ะเพื่อจะรับนะคะ iPad mini 6 นะคะเครื่องนี้ปากกาไม่ให้นะคะให้แต่ iPad mini 6 นะเครื่องเดียวค่ะตัวนี้นะคะความจุ64กิกนะคะสีม่วงนะก็เรียกว่าแจกกันไปเลยค่ะก็ใครที่อยากได้นะคะกติกามีง่ายๆเลยนะก็คือว่าคุณเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เป็นที่จดจำนะคะให้รู้สึกว่าเป็นบิ๊กแฟนของอุ้มไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะคะการกดไลค์การแชร์นะคะจะเอาโพสต์ไปโพสต์ในกลุ่มอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อทำให้อุ้มเนี่ยเห็นคุณคือจริงๆเนี่ยบอกตรงนี้นะไม่ต้องติดแฮชแท็กอะไรเลยนะคะเวลามาคอมเมนต์ไม่ต้องติดแฮชแท็กอะไรเลยไม่ต้องพิมพ์99นะทุกคนไม่ต้องพิมพ์99คอมเมนต์ปกติเนี่ยแหละจะคอมเมนต์เกี่ยวกับสินค้านะคะนั้นๆหรือว่าจะอะไรก็ได้ค่ะตามสบายเลยไม่ต้องเขียนชื่นชมอุ้มนะไม่ต้องเขียนชื่นชมอุ้มไม่จำเป็นนะคะก็เรียกว่าคอมเมนต์กันเข้ามาตามปกติค่ะแชร์ตามปกตินะกดไลค์ใครที่ไม่ค่อยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ซะนะคะอุ้มจะได้เห็นแล้วก็หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้อุ้มเนี่ยจดจำได้กติกามีง่ายๆแค่นี้เลยนะคะอุ้มจะคัดเลือกมา20คน20 คนนี้นะคะอุ้มจะเอา20คนนี้มาแรนดอมนะคะ1คนนะคะก็จะได้ iPad mini 6 จากอุ้มไปส่วน19 คน
คนที่เหลือค่ะที่เป็นบิ๊กแฟนที่อุ้มคัดเลือกมาเนี่ยคุณจะได้บัตร Starbucks นะคะ500 บาททุกคนเลยให้ไปทุกคนเลยนะคะทั้ง19คนกิจกรรมนี้นะคะจะเริ่มเลยตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่15พฤศจิกายนค่ะแล้ววันที่20พฤศจิกายนนะคะอุ้มจะไลฟ์นะประกาศทั้ง20คนนะคะแล้วก็แรนดอมสดๆเลยคุยกันนะตอนนั้นเลยนะคะและคนที่ได้รางวัลคือคนที่ได้ iPad mini 6เนี่ยจะต้องอยู่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะไม่งั้นอุ้มจะแรนดอมใน20คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่อยู่นะง่ายๆแบบนี้เลยนะกิจกรรมนี้นะคะสามารถที่จะร่วมคอมเมนต์ได้ทุกช่องทางของอุ้มนะไม่ว่าจะเป็นFacebook Fanpage นะคะ YouTube Twitter Instagram นะคะขอเป็น4ช่องทางนี้ก่อนเนาะถ้าไปโพสต์เองหรือว่าไปโพสต์ข้างนอกนะคะติด hashtag I will review big fan ไว้นิดนึงก็ได้อุ้มจะได้ไปดูตามไปดูได้นะคะแต่ว่าเวลามาคอมเมนต์ไม่ต้องติดนะทุกคนก็คอมเมนต์กันตามปกติเลยค่ะมีอะไรอีกขออย่างเดียวอย่าไปรบกวนช่องอื่นๆนะคะหรือว่าอย่าไปรบกวนแบบกลุ่มอื่นๆนะก็คุยกันอยู่ในกลุ่มของเราประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามอุ้มมานานเนาะปีนี้อุ้มทำมาเป็นปีที่10แล้วสำหรับคนที่ติดตามอุ้มมานานแล้วก็เราเห็นตลอดว่าเขามาคอมเมนต์แม้กระทั่งแบบช่วงที่ไม่ค่อยมีใครดูคลิปอะไรเลยเขาก็ยังคอมเมนต์เขาก็ยังแชร์นะคะคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในใจอุ้มแล้วนะว่าคุณเนี่ยติด20คนนะคะที่เป็นบิ๊กแฟนของอุ้มแน่นอนนะคะก็รอติดตามกันละกันว่ามีใครบ้างค่ะขอให้โชคดีละกันขอให้ iPad mini 6 เครื่องนี้เป็นของคุณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อุ้มฝากไว้ประมาณนี้นะสำหรับ iPad mini 6 เดี๋ยวน่าจะได้ดูรีวิวคอม pare นะคะกับหลายๆตัวเร็วๆนี้เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูกันวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมคอมเมนต์สั่นกระดิ่งกิ้งๆนะคะกด Subscribe อะไรก็ได้นะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ